สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสบายดีอีกรอบพี่น้องโฮโวเพเวฮอดตลาดบ้านเมเซียมมาล่าพี่น้องมารอตลาดแรงพี่น้องเอ้ยทางน้ำกัดก็ได้บักทั่วด้วยจ้าบักทั่วกระวานบักทั่วแหล่บักทั่วปีจับแซ่บเลยข้าวนี้ผิดบ่ป้อทานผิดจ้าอาตะกี้ได้น้ำโพดพ่อแม่ได้ฉีดยามือเศร้านี่อันนี้ของเราบ่นี่นะนี่กระสอบมาปู ป้าพี่น้องเอ้ยว่างลงปุ๊บกะลูกค้าญาติกันสื่อพี่น้องมาขายถั่วขายมะเขือขายผักหอมพี่น้องอะไรทำมันติมาใส่หัวน้ำจนแซ่ไม่คุ้มบอกพี่น้องคุ้มชอบนี่บ่อันนี้นะนี่นะปลูกแล้วนี่มันสิเฮ้ยมาอยากใครมาซื้อของบ้านนอกกอกนานี่มันของหวานเด้อได้ก็ค่อยจะต้องไปคุณจะบ่มีแนวปลูกนี่เสือปลูกยังก็น่าล่ะข้าเจ้าบ่กล้ายืนโอ้ยบ่กล้าได้เนาะฮะขายยาบ่ได้เลยนะอันยาอันนี้ขายผักขายหญ้าร้านไผ่มาน่ะแม่ตัวก็มีเนี่ยแล้วนี่มาละเท่าไหร่ฮะ50 บาทนี่นะของหวานปอดทานผิดได้มีหอนอนจอปอดแห้งปีรอเอาขายถ่าเด้อขายยางรอสะก้อนตลาดกับกว้างใหญ่ไพศาลบ่เคยมาจะเกิดตลาดบ่ได้ปังจะกินแต่กล้วยบวชพระ มาเบิ่งกันพี่น้องว่าเฮาสีได้ของเมื่อกินบ่แรงพี่น้องว่าเฮาสีได้หยังตลาดก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ เอา ย สิย่างบ่ทั่วได้เพราะว่าตลาดมันใหญ่อันนี้ เพิ่นว่าวันนี้เป็นวันแรกเพิ่นว่า ไปซอยนี่ซะก่อน ข่อยอยากได้รถโจ๊ก ไปตายเขาจะตายใส่เมเทียวใส่เมเทียว ใช้ไม่เสียที่ใส่ จักเมื่อกี้นี่ยิ่งแก้เกมเลยจักบ่เห็นเลยพูนเฮ้ยพูนไปสิงอยู่ในต้นพูน ตลาดบ้านน้าหอยป่างตลาดแดงกับมือป่าง แล้วมีหอยอยู่บ่ทานมื้อนะหอยปังแล้วมีหอยอยู่บ่เขาเลยมาตั้งตลาดเลย แม่นบ่เจ้าน่ะมาบุกเบิก คอยเป็นคนบุกเบิกเป็นแล้วคนกับบ่ได้มาเด็กกับปู่นั่นน่ะอันนี้แล้วอันนี้แล้ว2 ถุงเท่านั้นแล้วกับปู่นั่น น้ำไม่ได้เอามาซอยนี่ซะก่อน ไป คือสีห่างๆไม่ใหญ่นางคายอีหยังนางคือว่านางคายคายกับปุกกับขาปุกนี่ยิงแม่นบอกเรือแต่โกบปัดกระปุกเขาได้ขายดีกว่ากบเนาะกระปุกน่ะมาขาย ตลาดแรงครับตลาดแรงฟ้องกับบ่ร้ายดอกพี่น้องคนขายอยู่ประมาณ10 ล้านนี่แหละพี่น้องเป็นเพิ่งเปิดเนาะเจดอกไม้พี่น้อง หอยเจดอกไม้ ไม้เจด หอยเจดอกไม้มื้อแรกพี่น้องตลาดวันแรกนะคะ ตลาดวันแรกพี่น้องมือนี้เป็นมือแรกที่เพิ่นเปิดตลาดแรกพี่น้องป้าพี่น้อง
มีหอยมีหมักฮุงส้มหมักฮุงซุกหมักต้งหมักแตงพี่ เส้ น้อน ง ก็ได้เรื่องเส้นก็ได้จ้า ดอกคงดอกแค่พี่น้อง เอาน้ำยาง คอยเอาซ่าเย็นซ่าเย็น ซื้อเฮ้ยมันน้ำกินพี่มึงจะไปกินอยู่นะเฮ้ย พี่น้องกบนี่กบหน้าเราหลายเป็นไงล่ะทงเท่าไรนี่ น้ำยาง 50 บาท ทงละ50 บาทพี่น้อง เอาน้ำยางมันมาซอยมันก็สิป้อยสิด่าว่าจะอีภาคตาย เบิ้งตังซอยกูย่างกินพี่ แซ่บบ่แซ่บ แซ่บเฮ้ย บ่แซ่บปาดที่หัวพวงไหน โผดอีหลี ไก่ทงไง มันป้าว่าป้าจะว่าผัวเขา ทั้งก็เปิดร้านกระปูอยู่ทางนี้เด้อกระปูผู้ใดอยากได้กระปูอยู่ทางพี่มันก็ได้ทองผู้ใดกี่ข้านไปก่อนมาซื้ออ้าวอยากคือมาเป็นแม่ค้าเองเลยเนาะกินแล้วสวยกินแล้วรวยมาทางนี้จ้าเพื่อนสาวนี่ฮอสมกับแซ่บแซ่บกินมื้อนี้ตายมื้อจ้า เอาบอดอกแคร์ คือเบา2 ถงโลจะได้101ของเราพอดีเนาะเราจะมาต้องทอด นี่น้อยแม่จะกูสิเอาไปสอนกุ้งมึงบ่เอาวะน้ำนี่ชื่อกินก็บ่กินอันนี้น้ำร้านแม่บะหมี่จ้า แม่เบาหมิงพี่น้องร้านน้ำแม่เบาหมิงเด้อพี่น้องยังบ่ทันทัวไม่เชียว โอ้ถุงละ10 บาทโอ้ถุงละ1020 บาทผมนะมองพุ่นนี้หยังคล้ายหยังมองพุ่นคล้ายหยัง เอามาทานมาเชิญคุณได้ไงป้าพี่น้องกบอีหยังกับป้อมมั้น่ะเวตะกะแตน บาซ่าก บหลายพี่น้องเพิ่นเอามาขายตลาด ทั้งกบทั้งกับปูพี่น้อง กระติกกระมันจะเถื่อเด้ เถื่อแรกที่มา มันมาชนกันมันอาทิตย์ดิเครื่องอุปกรณ์เฮ็ดเบี้ยเฮ็ดสวน ยังเห็ดสวน มีร้านของตัวเองเอานี่ เปิดมื้อแรกยังเปิดวันแรกนะคะ ตลาดแรกนะมื้อแรกยังกะอันนั้นยาน้อยยาป้อยเอาลูกชิ้นไปปิ้งบ่ มีกะปิบ่มีปิบ่มีโอ้ยด่ากันด่าไก่มันสิเอาอะไรล่ะ เจ้าอะไรพุ่นเฮ้ยยังไปเบิ่งดูเฮ้ยร้านเนาะว่าเพิ่นขายหยัง โ
คนก็มาเดินหลายอยู่พี่น้อง ทางทางไว้เลยนางสิมาจะส่ง หน่วยใหญ่ นางอันนี้ ๆเจ้าคือสิมักกินสมพักเนาะซื้อแต่สมพักพี่น้อง2 ทงเลยสมพัก ท่านเขียน เขียดอีมงอีหมูพี่น้องเพิ่นก็หาขายเนาะเฮาก็ว่าที่ไปตามทงไห้ทงหน้ากับมุมใดแจ้ใดก็ห้อยคุดห้อยกลพี่น้องบ่ว่าสิเป็นกระปูอิหยังก็จนหาหูสิคุดบ่มีพี่น้องเพิ่นหาขาย ฮอดพุ่นบ่ วันอาทิตย์มันสิใหญ่เนาะแม่นบ่วันอาทิตย์มันสิใหญ่วันอาทิตย์มันสิใหญ่แม่นบ่ตลาดมันสิเต็มเบิดแต่นี่เพิ่นเปิดแต่มื้อนี้เพิ่นเปิดมื้อแรกพี่น้องแต่คนก็เดินหลายอยู่เปิดมื้อแรกครับ มาเสียมาแล้ว เจ้าสิอุดหนุนแล้วบ่ คุณนนท์สื่อซอย ช่วยแต่ว่าน้องเขา ปล่อย อ๋อ เอกลานนี่ อ๋อ นั่งเลยเด้อ คือบ่ถือคือบ่พากันถือจ่องมานํ จะเป็นปอดชานพิษครับนะเฮ้ย มัดจักบาทนะมัดละ10 บาท 40 บาท จะคือบอลหามัดรถก็หา10ซื้อหมักทั่วไปไว้เฮ็ดเนื้อขับปุ่นพี่น้อง ตับแซ่บอันนี้ตับตั้มกระแสบนี่พี่น้องเอาไว้คุยกับปีกินกระแสบ ต้องเสือแดงนี่นะมา เช้าบันได2 ดอก ตั้งเสือแดงสองคนนี่มาเนี่ยร้อนนี่ โอ้ยอยู่เพื่อนเราจะไปที่ไรเอาหน่อย มาเจ๊มาจับดีกว่าปิ้งแป้ง เพิ่นไปตาม่วนนะพี่น้องตลาดบ่ได้ใหญ่แต่ว่าคนก็แซวแบบว่าเพิ่นก็ม่วนกันพี่น้องเพิ่นมาเดินตลาดแซวนะเพิ่นตาม่วนอยู่เลยเสียงเว้ากันขับถีบพี่น้องเนาะแตกแซวอยู่ ปูมาขายเด้อโซโบเมียน่ะ กระปุกขายดี กนกับปูมาขาย ตรงได้นะกับบ่ได้เรือล้อหูนี่จะบ่มีกบบนเรือให้ไว้ให้กบเข่า กับปูจนบ่มีหู้สิคุด ไปบุกหน้ามึงนี่ มึงซื้อซอยบุกก้อนมือนี่ก่อนมึงสิไปบุกน่ะซื้อ3 บาทโตกินเบิดมื้อ อันนั้นไม่เฮ้ยซื้อซันบุก ไปไปเอาไปนะ แม่นให้กูกินกบอีก เจ้าก็ซื้อไปเจ้าบ่กินเจ้าก็ซื้อไปให้ลูกให้หลาน ใส่มาแน่พี่น้องถุงละ5 บาทนึงจ้านี่บักคุ้งเหี่ยวก็มีจ้าบักคุ้งขี้กาบักคุ้งไม่ค่าอะไรก็ลูกค้าได้เดี๋ยวเพิ่งเลี้ยงลูกร้านนี้มีแต่ไม่ค่าได้เดี๋ยวคุ้งเด้เฮ้ยว่ามาพุ่งแล้ว ไม่ค่าเตรียมการหมูนี่ยังปูได้ชื่อสิ้นมูหอมดอกแคอยู่นี่มีดอกแค เมเซียวเจ้ากับ กระเบิดเฮ้ยน้อยมึงสิพาอย่างมึงกันเปิดร้าน ไอ้หันทุ่มหนึ่ง ทำนี่ก็ได้กระเบิดแล้วก็เปิดสิอยากให้ขายอยากให้ดีอยากกระเบิดแหละ เจ้าก็เรียกลูกค้าให้เล่าแน่เมเซียว อามาก็ยืมเงินมึงซื้อของมึงบ่จะเอาเงินมึงยืมเงินมึงซื้อของมึง ม
มึงก็ขายแนวกูมีกูก็ไม่ใช่อยากชื่อโอเคมึงมีกุ๊กนี่นะกูก็มีดอกแค่ในสวนกูก็มีหมักคงในต้นก็มี หมักแต้งกับปลูกเองบ่ โอเคพี่น้องก็จะเก็บภาพบรรยากาศไว้สำเนียพี่น้องขอบคุณพี่น้องเด้อพี่น้องเลยที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง แรกเลยเปิดมือแรกตลาดแรกตลาดข้าวเลขแขกมานคอยหมดไว้เลยอีน้อยไปเล่น ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ เกี่ยวเข่าฟันยังไม่ได้พลาดไป